ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มาเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำกันนะครับทาง Philips Water เขามีเครื่องกรองน้ำรุ่นใหม่ออกมาวางจำหน่ายนะครับเป็นเครื่องกรองน้ำใต้ซิงค์ล้างจานนะสามารถที่จะเอามาแทนเครื่องเก่าของผมได้เลยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ราคาไม่แพงเป็นรุ่นเล็กสุดของเขานะครับ AUT 9400เป็นระบบ RO หรือ Reverse Osmosis นะครับก็สามารถที่จะกรองน้ำได้50 แกลลอนต่อวันนะครับตามนี้นะเขาออกแบบมาค่อนข้างดีเห็นแล้วน่าใช้มากนะครับเป็นระบบ RO กรองน้ำ5ขั้นตอนนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นระบบที่ติดตั้งเองได้เห็นคู่มือแล้วก็น่าจะทำเองได้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้งแล้วก็นำเสนอวิธีการติดตั้งไว้ให้ด้วยนะการใช้งานของเขาก็จะเป็นทรงนี้นะครับจริงๆเขามีหลายรุ่นพอสมควรเราสามารถที่จะขันก๊อกน้ำเข้ากับซิงค์ล้างจานแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนการทำงานของเขาก็จะมีอยู่ตามนี้นะครับก็จะมีส่วนที่1แทงที่1แทงที่2แทงที่3แทงที่4แล้วก็แทงที่5นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแทงเก็บน้ำสะอาดนะครับส่วนข้อมูลสินค้าก็ตามนี้นะครับเขาบอกส่วนประกอบไว้ด้วยแล้วก็ผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายก็ตามข้อมูลชุดนี้นะครับตัวนี้เป็นสินค้าออนไลน์นะครับราคาก็ถือว่าถูกมากๆเมื่อเทียบกับเป็นเครื่องกรองน้ำ RO นะสามารถซื้อได้ง่ายเท่ากับเครื่องดูดฝุ่นเครื่องหนึ่งเท่านั้นเองนะครับสามารถเอามาติดตั้งใต้ซิงค์ล้างจานที่บ้านหรือที่คอนโดก็ได้นะครับกินพื้นที่ไม่มากเดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ชมนะตัวนี้ก็ตั้งใจเอามาแทนเครื่องเดิมนะครับตัวนี้เป็นเครื่องกรองน้ำดื่มใต้อ่างล้างจานระบบ RO นะครับฉะนั้นก็สามารถที่จะกำจัดสิ่งสกปรกได้เยอะแล้วก็ทำให้น้ำมีรสชาติดีขึ้นนะครับเขามีจำหน่ายอยู่4รุ่นนะครับรุ่นที่ผมรีวิวแล้วก็กำลังจะติดตั้งอยู่ก็จะเป็น AUT 9400เป็นรุ่นเบสิกนะซึ่งน้ำจะไหลอยู่ที่ประมาณ50 แกลลอนต่อวันนะครับแล้วก็จะมีรุ่นถัดมาอีก3รุ่นซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่คุณต้องการเลยนะครับถือว่าเป็นการจัดส่งสินค้าที่ดูดีแล้วก็ดูแข็งแรงมากนะครับเขาใส่กล่องมาให้ทุกอย่างเลยนะแล้วก็จะมีไส้กรอง RO อยู่ตรงนี้นะครับส่วนประกอบของเครื่องกรองน้ำก็ตามนี้ครับเริ่มด้วยตัวเครื่องนะก็จะมีปั๊มน้ำแล้วก็มีกรองอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นคาร์บอนบล็อกฟิลเตอร์นะครับเบอร์5แล้วก็เบอร์4ตัวนี้ก็จะเป็น reverse osmosis นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปั๊มเข้าใจว่านี่คือปั๊มนะผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับมาดูไปด้วยกันเลยตัวนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องตัวด้านบนนะครับห้อยกับผนังได้ผนังใต้ซิงค์นะแล้วก็ตรงนี้เขาประกอบมาให้แล้วนะคุณก็สามารถเอามาติดตั้งได้เลยง่ายๆไม่ต้องเดินเหมือนยี่ห้ออื่นๆนะครับตัวนี้ถูกประกอบมาให้หมดแล้วแล้วก็ตรงนี้จะมีข้อมูลอยู่ด้วยนะเป็นข้อมูลที่บอกการใช้งานนะครับเป็นรุ่น AUT 9400/67นะครับกินไฟอยู่ที่36 วัตต์ก็ตามนี้สำหรับด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับส่วนตัวค่อนข้างชอบที่เขาประกอบมาให้แล้วเราไม่จำเป็นจะต้องมาประกอบส่วนบนด้วยตัวเองนะครับสำหรับตรงนี้ก็จะมีระบบไฟนะครับที่เป็นพวกปั๊มพวกการเชื่อมไฟอะไรพวกนี้มาให้อยู่แล้วแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแจ็คมาให้นะครับตรงนี้เข้าใจว่าเป็นแจ็ค 5.5 มิลไฟเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นไส้กรองของรุ่นเล็ก AUT 9400จะเป็นลักษณะนี้มีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 1นะครับตามที่เขาอธิบายทางร้านนะครับในหน้าร้านมีอธิบายความแตกต่างเอาไว้ให้ว่าแต่ละรุ่นใช้ไส้กรองเรียงตามเบอร์อะไรนะครับตัวนี้จะเป็นไส้กรอง PP ตัวนี้จะเป็นคาร์บอนนะครับที่เขาเขียนเอาไว้แล้วก็ตัวนี้เข้าใจว่าก็เป็น PP เหมือนกันเป็นการออกแบบของรุ่นเล็กสุดนะครับตัวนี้จะเป็นไส้กรอง reverse osmosis นะครับมาให้แล้วก็ตัวใหญ่ตรงนี้จะเป็นแท้งเก็บน้ำถือว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะสามารถเก็บได้ 3.2 แกลลอนนะครับเข้าใจว่าแกลลอนละ 5.4 ลิตร3 5 15ก็ประมาณเกือบ20 ลิตรนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอะแดปเตอร์เสียบไฟคู่มือมาให้แล้วนะครับเป็นคู่มือรวมใช้ได้ทุกรุ่นนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์มีสายน้ำมาให้แล้วด้วย2 สี3 สีนะครับมีอุปกรณ์น็อตมีท่อข้อต่อมาให้ครบแล้วนะครับจะมีตัวที่เอาไว้หมุนถือว่ามาครบนะเอาไว้หมุนพวกไส้กรองเอาไว้หมุนแท้งที่เอาไว้ใส่ไส้กรองนะครับแล้วก็สุดท้ายตัวนี้จะเป็นวาล์วน้ำที่เอาไว้ด้านบนของซิงค์นะครับเอาไว้เปิดน้ำตัวนี้ก็สมบูรณ์เลยเป็นสแตนเลสมาให้แล้วด้วยนะครับตัวนี้เขียนยี่ห้อฟิลิปนะ Philips Water ก็ออกแบบมาได้ดีครับครบทุกส่วนเลยเดี๋ยวผมประกอบให้ชมแล้วก็ลองทดสอบใช้งานนะครับมาดูพื้นที่ในการติดตั้งกันครับตัวนี้เป็นใต้ซิงค์ล้างจานที่ผมใช้งานอยู่ทุกวันนะครับอยู่คอนโดนะผมก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับผมตั้งใจจะเอามาติดตั้งแทนเครื่องกรองน้ำเดิมชนิด
โบราณนะครับที่มีไส้กรองลักษณะเดียวกันแต่ตัวนี้เป็น RO ดูพื้นที่แล้วน่าจะได้นะตำแหน่งเดิมเลยอยู่ทางด้านซ้ายหันข้างแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแท้งไส้กรองอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมก็จะประกอบกันแล้วก็วางตำแหน่งเดิมให้ชมจากนั้นก็จะมีแท้งเก็บน้ำดีนะครับแล้วก็เจาะขึ้นข้างบนตรงนี้เพื่อที่จะเอาก๊อกมาติดตั้งนะครับลองดูว่ามันจะยุ่งยากเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับคิดว่าน่าจะติดตั้งไม่ยากเพราะว่าเครื่องเดิมมันก็เป็นทรงนี้นะครับเครื่องเดิมเป็นทรงโบราณแบบนี้ที่ผมใช้อยู่ก่อนหน้านี้นะก็คล้ายๆเดิมแต่ตัวนี้ไม่ใช่ RO นะครับผมมีเดินสายน้ำดีออกมาอยู่แล้วนะตรงนี้ผมแถบออกมานะครับจะเป็นการดึงออกมาจากท่อน้ำที่เป็นท่อน้ำดีขึ้นด้านบนนะครับตรงนี้สังเกตดูผมมีวาล์วน้ำอยู่แล้วนะเดินออกมาเป็นสายท่อน้ำเพื่อที่จะใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะสะดวกหน่อยสามารถที่จะเอามาจิ้มเข้าเครื่องใหม่ตัวนี้ได้เลยนะครับในการติดตั้งก็ไม่ยากเลยนะครับให้คุณดูตามไดอะแกรมในคู่มือนะคู่มือเขาจะบอกทรงนี้นะครับสังเกตเบอร์1น้ำเข้าแล้วก็เบอร์2เป็นแท้งแรงดันนะครับแล้วก็เบอร์3เป็นน้ำออกนะเบอร์4เป็นน้ำทิ้งแล้วก็จะมีการเชื่อมต่อนะครับเบอร์3 2 4 1ตามนี้สังเกตตรงนี้นะตรงที่ต่อเข้าเครื่องมาดูด้านหลังครับเขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าทางซ้ายสุดเป็นไฟเข้าถัดมาจะเป็นฟิลเตอร์วอเตอร์เอาท์เลทก็คือน้ำไปยังก๊อกขาออกนะครับก็คือน้ำกรองเสร็จแล้วพร้อมใช้แล้วก็ตัวนี้จะเป็น pressure tank ก็คือไปแท้งสีขาวนะครับแล้วก็ drain water outlet ก็คือน้ำทิ้งเราจะต้องต่อออกไปยังซิงค์นะครับต่อแท็บทิ้งนะก็คือน้ำไหลทิ้งนั่นเองเบอร์4นะครับแล้วก็ถัดมาแท็บ water inlet ก็คือน้ำดีเข้านั่นเองนะครับตัวนี้แท็บจากน้ำดีของอาคารของบ้านเราเข้ามาน้ำเข้าตัวนี้น้ำทิ้งตัวนี้คู่กันนะครับลำดับถัดมานะครับให้คุณง้างเครื่องออกมาแบบนี้ปลดตัวนี้ออกมาก่อนนะแล้วก็ตัวเนี้ยจริงๆเขาจะอยู่ท่านี้นะครับแบบนี้นะผมหักงอมาแบบนี้โอเคเพื่อที่จะหมุนนะครับเอาง่ายๆของคุณเลยแล้วก็หมุนบริเวณไส้กรองเบอร์4ตัวนี้ออกมานะครับที่เป็น50 GPD เพื่อที่จะเอาไส้กรอง RO ตัวนี้มาใส่นะครับเราก็จะใส่เข้าไปท่านี้ตามรูปแบบของเขาเลยแล้วก็ยัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับในการใส่ก็ใส่เข้าไปตรงๆธรรมดาเนื่องจากว่าตรงนี้จะมีโอลิงอยู่แล้วนะครับเขาจะสวมกับท่อด้านในพอดีเป๊ะซึ่งด้านในเนี่ยเขาก็จะเป็นท่อแบบนี้เนี่ยแค่นี้เองนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมพอสวมเข้าไปก็ตึงมือพอดีก็สุดนะครับเนี่ยแน่นละโอเคแล้วนะครับโอเคนี่คือสุดแล้วระบบเขาจะทำงานเองฝั่งฝาก็จะมีแค่นี้ครับก็จะไปดันกันให้แน่นเท่านั้นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหมุนเข้าไปแล้วก็ใช้ตัวนี้ในการช่วยหมุนกำแน่นๆนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมก็จะหมุนให้แน่นแล้วก็ประกอบกับเหมือนเดิมนะครับโอเคแน่นแล้วนะครับตัวนี้สามารถหมุนได้นะท่อพวกนี้มันเป็นท่อที่มีโอลิงนะครับหมุนไปหมุนมาได้แล้วก็เอาตัวเนี้ยมาสวมกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับฝั่งทางนี้นะจากนั้นก็แกะไส้กรองครับประกอบให้ถูกต้องตามลำดับนะครับของผมจะเป็น PP ตัวนี้แล้วก็คาร์บอนแล้วก็ PP นี่เป็นรุ่นเล็กสุดนะครับอย่าลืมใส่โอลิงด้วยนะแล้วก็ต้องลงล็อกด้วยนะครับตรงกลางพอดีเป๊ะๆอันนี้ก็ลงล็อกแล้วนะครับส่วนใหญ่หลายๆท่านถ้าทำเครื่องกรองน้ำมาบ่อยๆก็น่าจะพอเห็นภาพนะแล้วก็เอาไปประกอบเข้ากับตัวเครื่องเท่านั้นเองนะครับแต่ละช่องตามลำดับตามนี้นะครับอย่างตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จแล้วครับตัวไส้กรองก็อยู่ด้านล่างนะครับตามระดับนะรุ่นเล็กสุด AUT 9400 ก็จะเป็น121นะครับถัดไปเจาะท่อน้ำทิ้งครับผมก็จะเอาจิ้มเข้าบริเวณนี้นะครับเพื่อความสะดวกนะถ้าเกิดด้านบนมันก็จะขันน็อตยากไปนิดนึงก็จะจิ้มเข้าตรงนี้เลยนะครับโดยเราจะต้องใช้ตัวนี้ผมประกอบเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ตรงนี้เอาฟองน้ำมาใส่นะครับเพื่อที่จะรองไม่ให้น้ำหยดซึมนะซึ่งขนาดดอกสว่านไม่ต้องใหญ่ก็ได้นะครับขนาดดอกสว่านก็ควรจะเป็นรูเท่าที่ขนาดท่อต้องใช้สังเกตดูรูท่อจริงๆผมก็ใช้ขนาดเท่ากับสายยางนี่แหละนะครับแค่นี้ก็พอเพื่อที่จะให้ไม่ไปทำร้ายท่อเดิมอยู่นะครับรูที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณ5มิลนะเส้นผ่าศูนย์กลางถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับการใส่ท่อน้ำทิ้งก็เสร็จแล้วครับ
เชื่อมกับท่อน้ำทิ้งของซิงค์ล้างจานเดิมนะครับแบบนี้เลยนะขันแน่นๆนะครับเขาก็จะไม่หยดออกมาเนื่องจากว่ามีฟองน้ำแล้วก็เป็นท่อที่ออกแบบมาสำหรับการรับแรงดันสูงอยู่แล้วนะครับจากนั้นก็เจาะรูบริเวณซิงค์ล้างจานเพื่อที่จะใส่ตัวก๊อกตรงนี้นะครับผมใช้ดอกสว่านขนาด10มิลนะครับปรากฏว่าไม่พอก็เลยขยับไปเป็นดอกสว่านขนาด13มิลลิเมตรนะครับใช้แบบนี้ก็ได้นะตัวนี้เส้นผ่านศูนย์กลาง13มิลลิเมตรสามารถที่จะใส่ก๊อกได้แล้วนะครับพอใส่ก๊อกเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ตอนนี้ก็ติดตั้งก๊อกน้ำบนซิงค์เสร็จแล้วนะครับตัวนี้บนเคาน์เตอร์นะสามารถที่จะเอาภาชนะมารองแล้วก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้เป็นฟิลิปนะครับเป็นสแตนเลสก็ค่อนข้างโอเคดีครับส่วนด้านล่างก๊อกก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เอาวาล์วข้อต่อมาใส่นะครับพร้อมที่จะใช้งานได้เลยจากนั้นก็เอาหมุดทั้ง4ที่อยู่รูสายยางออกนะครับตรงนี้นะทั้ง4ช่องนะครับให้เอาออกแล้วก็เราจะเสียบสายยางเข้าไปแทนนะครับสายฝั่งทางซ้ายก็ตามชื่อเลยนะครับเป็นฟิลเตอร์เอาท์ก็คือเป็นน้ำออกนะครับสำหรับไปก๊อกนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายยางไปแทงค์เพชเชอร์แทงค์แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำทิ้งไปยังท่อล้างจานนะครับตัวนี้ผมก็เชื่อมต่อไปแล้วนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแท็บวอเตอร์อินเลตก็คือเป็นน้ำหลวงเข้ามาน้ำจากก๊อกก็ได้ที่เราเดินไว้แล้วนะครับน้ำเข้าตรงนี้น้ำทิ้งตรงนี้เป็นถังสีขาวแล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำออกก๊อกเพื่อไปใช้งานนะครับตัวนี้เป็นสายไฟเป็นแจ็คตัวนี้24โวลต์นะครับผ่านอะแดปเตอร์มาก็ถือว่าเท่านี้เลยจากนั้นอย่าลืมใส่คลิปล็อกนะครับตัวนี้เอาไว้ล็อกบริเวณนี้นะครับทุกตัวที่จำเป็นจะต้องเสียบสายแบบนี้ก็ล็อกให้แน่นนะครับล็อกแบบนี้เพื่อให้เขาแน่นแล้วไม่หลุดนะตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเสียบไฟแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เปิดน้ำนะทุกอย่างเดินเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตามไดอะแกรมของเขาเลยน้ำทิ้งแล้วด้วยทุกอย่างแล้วก็ผมมีวาล์วตรงนี้ผมยังไม่ได้เปิดน้ำเข้ามานะต่อสายที่เป็นสายแทงแรงดันแล้วนะครับถังเก็บน้ำนะครบพร้อมใช้งานจริงๆไฟเข้าแล้วนะครับสังเกตดูไฟตรงนี้นะเราแค่เปิดน้ำเท่านั้นเองนะครับจากนั้นก็เปิดน้ำครับผมจะเปิดน้ำที่วาล์วตรงนี้ให้น้ำเข้านะมาแล้วครับระหว่างนี้คือเปิดน้ำทิ้งเขาบอกว่าให้เปิดน้ำทิ้ง30นาทีนะครับดูเหมือนเขาจะวอร์มไปเรื่อยๆนะในช่วงแรกก็เปิดน้ำทิ้งก่อนตามคู่มือเรื่อยๆนะครับระหว่างนี้ดูเหมือนว่าน้ำกำลังเข้าแท้งครับเข้าแท้งไส้กรองด้านล่างอยู่นะครับฟังเสียงซึ่งน้ำก็ยังไม่ถึงด้านบนน้ำยังไม่ไหลนะดูเหมือนน้ำกำลังเข้ามาแรงแล้วนะครับหลังจากเติมน้ำด้านล่างเต็มแล้วน้ำเหมือนกับจะไหลออกด้านบนแล้วนะครับตรงนี้นะสังเกตดูผมก็ติดไว้ตรงซิงค์พอดีในการเปิดน้ำทิ้งจะได้ง่ายนะครับก็เปิดให้เขาไหลแบบนี้เลยดูเหมือนว่าเครื่องกำลังกรองน้ำแล้วก็อัดเข้าถังอยู่นะผมรอสักพักหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาเปิดน้ำนะครับปรากฏว่าน้ำมันแรงขึ้นเนี่ยครับแสดงว่าน้ำมันออกมาจากถังนะปกติผมเคยกรองน้ำทั่วๆไปเนี่ยของผมไหลช้ามากเนื่องจากว่าเป็นตึกนะครับเป็นคอนโดน้ำแรงดันไม่มากก็จะเป็นน้ำตกจากที่สูงเท่านั้นเองนะครับปรากฏว่าตอนนี้ดูเหมือนมีแรงดันน้ำเต็มท่อเลยนะนี่สังเกตดูนะครับก็แก้ปัญหาเรื่องน้ำดันช้ากรองน้ำช้าได้นะปล่อยให้เขาทำงานไปแบบนี้แหละจนอัดเข้าไปถังแรงดันจนเต็มเวลาเรามาใช้น้ำจะเร็วขึ้นนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยถูกใจผมมากนะครับสามารถที่จะแก้ปัญหาได้หลายๆอย่างหลังจากที่ผมเปิดน้ำทิ้งเอาไว้ครึ่งชั่วโมงก็มาดูกันนะครับคิดว่าเครื่องทำงานปกติเนื่องจากว่าแรงดันในถังน้ำแทงสีขาวยังไม่เต็มนะเขาก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเพชเชอร์สวิตช์เขาก็จะตัดเองถ้าเกิดว่าเราปิดวาล์วน้ำตัวเช็คตัวนี้เขาก็จะตัดไฟนะครับหยุดทำงานทันทีเนื่องจากว่าไม่มีน้ำเข้านะผมก็จะเปิดไว้แบบนี้แหละเดี๋ยวอาจจะใส่สวิตช์ตัวนี้เพื่อที่จะตัดไฟตอนไม่อยู่อีกทีนึงตั้งเวลาเอาไว้ให้เขาปิดประมาณตอนเที่ยงคืนให้เขาตัดไฟนะครับถ้าตอนเช้าเนี่ยก็อาจจะให้เปิดตามไฟในห้องนั่งเล่นก็ได้เราสามารถตั้งสมาร์ทสวิตช์เป็นพ่วงเป็นซีนด้วยกันก็ได้นะครับเวลาที่เราเปิดไฟห้องนั่งเล่นก็ให้เครื่องทำงานไปด้วยเลยแบบนี้ก็ได้ผมใช้สมาร์ทไลฟ์อยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าโอเคมากนะผมก็จะวางไว้แบบนี้แหละนะครับอยู่ใต้ซิงค์ล้างจานผมปิดประตูเขาก็จะอยู่แบบนี้นะครับนี่นะนี่ผมอยู่กับเครื่องซักผ้านะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานแบบนี้เลย
ใช้งานได้ดีเขาทำงานอัตโนมัติเปิดน้ำปุ๊บถ้าแรงดันต่ำเขาก็จะเริ่มทำงานเลยปั๊มน้ำเข้าทันทีนะครับถือว่าเยี่ยมแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นแก้ปัญหาเรื่องน้ำมีคราบเนื่องจากว่าของผมเป็นท่อเหล็กนะคิดว่าท่อคงเป็นสนิมแหละนะครับตัวนี้ก็แก้ไขได้แน่นอนก่อนหน้านี้ผมใช้เครื่องกรองน้ำธรรมดาก็ใช้ได้นะแต่คราวนี้ยกระดับมาเป็นเครื่องกรองน้ำ Philips Water RO นะครับถือว่าเยี่ยมเลยทำงานได้ดีทำงานอัตโนมัตินะเป็นรุ่นที่ราคาถูกสุดแล้วนะครับตอนนี้เห็นเขาวางขายด้วยโปรโมชั่นส่วนลดสุดๆอยู่ที่ประมาณ 4,300 เองถ้าจำไม่ผิดนะลองกดตามลิงก์ใต้คลิปหรือตามตะกร้าเข้าไปชมสินค้าก่อนนะครับไปอ่านสเปคก่อนนะเห็นยี่ห้ออื่นเขาเริ่มต้นที่ 7,000 กว่าบาทนะตัวนี้เหมือนออกมาตีตลาดเลยนะครับสังเกตดูน้ำที่ผมทำมาให้ดูนะครับตัวทางซ้ายสุดเนี่ยเป็นน้ำจาก Philips Water RO นะแล้วก็ตัวกลางเป็นน้ำก๊อกซิงค์ล้างจานตัวนี้เป็นน้ำในห้องน้ำนะครับถือว่าดูภายนอกอาจจะไม่ต่างกันดูจากกล้องอาจจะไม่ต่างกันแต่ด้วยสายตาเนี่ยผมรู้สึกว่าแก้วทางซ้ายสุดเนี่ยเขาใสกว่านะครับแล้วก็รู้สึกแรงตึงผิวน้อยกว่าแอบรู้สึกนิดๆนะครับแต่ด้วยสิ่งที่เห็นเนี่ยก็อาจจะแยกไม่ออกแหละเพราะว่ามันเป็นผ่านกล้องนะครับถ้าสังเกตดูดีๆก็คิดว่าตัวทางซ้ายน่าจะโอเคสุดแล้วนะครับถือว่ายืนยันได้จากมาตรฐานสินค้าของเขานะผมลองอ่านสเปคก็เป็นคอนเซปต์ทั่วไปของ RO นะครับมั่นใจในยี่ห้อ Philips นะครับก็เอามาให้ชมประมาณนี้คอนโดไหนที่เป็นคอนโดเก่าแล้วก็เป็นท่อเหล็กนะครับมีโอกาสที่จะเจอฝุ่นสนิมแบบนี้นะครับผมใช้ไส้กรองแล้วก็ตัวกรองหัวก๊อกแบบนี้ก็ฝุ่นมาเต็มสังเกตดูนะครับฝุ่นมันเป็นแบบนี้นะผมวางเอาไว้ฝุ่นก็เกาะก่อนหน้านี้มันตันนะครับไม่ได้ซื้อใหม่มาก็เลยวางเอาไว้ผมคิดว่าฝุ่นนี้น่าจะเป็นสนิมเหล็กนะครับก็น่ากลัวมากๆผมติดตั้งไว้แบบนี้เปิดใช้น้ำเมื่อไหร่เขาก็ออกมาแบบนี้เนี่ยครับแรงดันเยอะมากเนื่องจากว่าแรงดันถูกสะสมไว้ในแท้งนะครับก่อนหน้านี้ของผมเปิดมันจะเบาๆเนื่องจากว่าเป็นน้ำคอนโดนะมันใช้แรงดันด้านบนลงมาเฉยๆตอนนี้ถือว่าแก้ปัญหาได้หลายอย่างเลยพอเสียงปั๊มน้ำดับก็คิดว่าแท้งน้ำน่าจะเต็มแล้วครับลองเปิดน้ำให้ชมนะครับน้ำก็จะแรงมากนี่นะครับแรงสุดๆเลยมาเต็มแบบนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับคอนโดนะครับยืนยันให้ว่าน่าจะดีนะครับส่วนตัวผมก็ได้ RO อัปเกรดขึ้นมาสะอาดสุดๆแบบนี้ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับคราวนี้ก็คงต้องมาเป็นMaintenanceกันยาวๆเดี๋ยวผมทำคลิปต่อเนื่องไว้ให้วิธีเปลี่ยนไส้กรองแล้วก็วิธีทำความสะอาดนะครับคลิปนี้ก็เอามาให้ชมประมาณนี้ท่านได้มีคำถามคอมเมนต์ไม่ได้เลยการติดตั้งไม่ยากทำตามผมได้เลยผมจะมีคลิปรีวิวสินค้าคลิปการติดตั้งการใช้งานการประกอบนะครับลองค้นดูได้ในช่อง YouTube นะครับผมก็จะวางตั้งไว้แบบนี้แหละพื้นที่แคบๆก็วางได้นะครับแบบนี้แล้วก็มีทิชชู่วางไว้ถ้าเกิดเราสังเกตมันมีน้ำหยดก็จะเห็นเลยนะครับผมใส่ทิชชู่ไว้แบบนี้ทั้งด้านนอกด้านในตัวนี้ก็เบาๆแสดงว่าไม่มีน้ำหยดนะครับทุกอย่างโอเคนิ่งๆเยี่ยมเลยกับ Philips Water RO ติดตั้งง่ายนะครับสินค้าที่ได้มาก็ไม่มีดีเฟกต์เลยประกอบปุ๊บใช้ได้ปั๊บนะครับแต่ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยเนื่องจากระดับขั้นในการติดตั้งใช้งานค่อนข้างเยอะตามที่ผมแนะนำไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือถ้าเกิดว่าอยากได้ข้อมูลตรงไหนพิมพ์เอาไว้ได้เดี๋ยวจะรีบมาตอบนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ